ชิมนิดนึงสูตรของหม่อมหลวงติ๋วเนี่ยไม่มีหอมใหญ่ไม่มีอะไรนะแครอทถั่วฝักยาวไม่มีแครอทหม่อมหลวงติ๋วเนี่ยให้ใช้เนื้อสันนะครับและที่สำคัญที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนใช้กันแล้วคือให้ใส่ดอกกะเพราให้รูดดอกกะเพราใส่ตามไปด้วยถึงไม่มีตำแหน่งจัดให้ผัดกะเพราเป็นอาหารจานฮิตติดอันดับระดับโลกก็ไม่ได้แปลว่าเราเพิ่งรู้จักกับกะเพราใช่ไหมคะกะเพราเป็นพืชพื้นเมืองของประเทศเขตร้อนในทวีปเอเชียและแอฟริกาค่ะมีเอกลักษณ์ของกลิ่นที่หอมฉุนและเผ็ดร้อนเหมาะในการปรุงอาหารและใช้ประกอบพิธีกรรมในวัฒนธรรมชาติอื่นๆด้วยพูดถึงกะเพรานะคะไม่ได้เกิดในประเทศไทยค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยใช้กะเพราเท่านั้นนะคะในประเทศอินเดียค่ะก็ใช้กะเพราในการบูชาเทพเจ้าในประเทศเม็กซิโกเองก็ใช้กะเพราในการที่ล้างพลังที่ไม่ดีออกไปด้วยใช้กลิ่นความหอมของกะเพราในประเทศไทยแน่นอนนะคะว่าเรากินกะเพรากันจนกระทั่งเกือบจะกลายเป็นอาหารประจำชาติอยู่แล้วแต่ว่าเรารู้จักกะเพรามากน้อยแค่ไหนคะกะเพราที่เราใช้ในบางครั้งทำไมถึงหอมกว่าอีกครั้งหนึ่งหรือว่าทำไมบางครั้งถึงเผ็ดกว่าอีกครั้งหนึ่งเรามาทำความรู้จักกับกะเพราที่เราใช้ในประเทศไทยกันค่ะว่ามีมากน้อยแค่ไหนมีคุณสมบัติอย่างไรและใช้ทำอะไรได้บ้างค่ะเราเดินทางมาเพชรบูรณ์ที่บ้านของคุณกฤษเหลือละไมเพื่อมากินเรื่อง และคนรสของกะเพราในความไม่ลับที่เราอาจไม่รู้กันค่ะกะเพราเนี่ยเป็นพืชที่มีกลิ่นฉุนร้อนอีกแบบหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นมีอยู่ชนิดเดียวในเมืองไทยตอนนี้ที่สามารถขึ้นเองเป็นดงตามธรรมชาติได้ถ้าแรกเริ่มเลยเนี่ยตั้งแต่ปีแล้วที่ผมมาอยู่เนาะผมก็ไปซื้อที่ตลาดมาไปเลือกเอาที่มันฉุนๆนะใช่ไหมครับแล้วก็เด็ดไปมาทำอาหารเนาะก้านมันเอาก้านมาปัดเอาก้านมาปัดก็ลิดเอาใบออกใช่ครับก้านมาปัดมันก็ขึ้นหรือถ้ามีเม็ดแล้วก็เอาเม็ดแต่ว่าทั้งหมดที่เป็นแบบสมาชิกก่อตั้งแรกเริ่มของปีที่แล้วเนี่ยเป็นพวกใช้ก้านไอ้ก้านม่วงๆเนี่ยฉุนได้ยินว่ามันขึ้นอยู่ตามชายทุ่งตรงนั้นแล้วพอไปถึงมีคนมาเลี้ยงวัวอยู่ผมก็ไปถามเขาว่าน้องมีกะเพราไหมแถวเนี้ยบอกเมื่อก่อนเยอะเลยพี่แต่ตอนนี้มันเหลือน้อยอยู่ไหนพาไปดูหน่อยเขาก็พาไปดูแล้วเขาก็ขุดถอนมาให้ก็เลยเอาได้มาปลูกอุ้ยอันนี้เป็นดอกไม้เลยเธออันนี้หอมมากนะครับโอ้ยตื่นเต้นโว้ถูให้หมดน้ำมันเขาบอกว่ามันกันยุงด้วยไหมเหรอใบกะเพราอ่ะใช่มันหอมเหมือนดอกไม้จริงเห็นไหมเรายังไม่เคยสังเกตขนาดนี้เลยนะเนาะเดี๋ยวนะอันแรกที่นิ่มพอนิ่มกินแล้วนิ่มรู้สึกแบบเป็นมะลิยังรู้สึกว่าเป็นมะลิอยู่ตระกูลมะลิแก้วอ่ะเนาะมันไม่มะลิก็แก้วอ่ะดีจังความหอมแบบดอกไม้ของกะเพราก็มีอยู่จริงกะเพรามันก็มีลักษณะคล้ายๆกันก็คือเป็นต้นที่ใบเล็กๆหน่อยอย่างเงี้ยแม้จะซื้อตามตลาดทั่วไปเนี่ยก็เป็นลักษณะเป็นแบบนั้นก็คือใบเล็กๆกันๆหน่อยนึงอย่างเงี้ยครับแต่พอตอนหลังเนี่ยคิดว่าความนิยมในการกินกะเพราของคนไทยอาจจะมากขึ้นคนไทยก็มีจำนวนประชากรเยอะขึ้นอีกนะฮะสัดส่วนการกินก็คงจะมีมากขึ้นก็เรียกร้องจำนวนกะเพราที่เยอะจนกระทั่งอาจจะต้องทำอย่างอื่นให้มันมีพอกิน
อย่างอื่นที่ว่าก็คงจะเป็นการแบบปลูกมันในลักษณะของพืชกึ่งอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นข้อที่มันแย้งกันอยู่ว่าเมื่อเราต้องการปริมาณเยอะๆเนี่ยสิ่งที่เราสูญเสียไปมันก็คือกลิ่นและก็รสชาตินะฮะเราไม่มีทางที่ใครจะได้อะไรทั้งหมดได้อย่างต้องเสียอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือความเปลี่ยนแปลงที่ผมเห็นในช่วงสัก30 ปีที่ผ่านมานะครับไอ้กะเพราที่มีกลิ่นดีๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะหายไปเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าเราจะไปซื้อมันที่ไหนแหล่งมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับมองตลาดกรุงเทพเนี่ยเราต้องไม่นึกถึงแต่อตก.หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมครับในกรุงเทพเนี่ยตลาดแบบนี้ที่มีร้านพื้นเมืองของคนลาวก็ดีคนเขมรก็ดีคนพม่าก็ดีเนี่ยจะอยู่ตามหมู่บ้านจัดสรรเล็กๆรอบๆตัวเมืองอะครับเยอะไปหมดเลยหรือแม้แต่ในตัวเมืองเองเนี่ยไอ้พวกตลาดที่อยู่ตามวัดตามอะไรเนี่ยจะมีนะครับแล้วร้านพวกนี้มันก็มีของแบบนี้เป็นของพื้นถิ่นที่มันมีคุณภาพดีๆที่เอามาจากต่างจังหวัดการที่มันเอามาจากต่างจังหวัดได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้การคมนาคมมันก็อะไรล่ะมากขึ้นง่ายขึ้นเร็วขึ้นนี่ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเรายังไม่มีรถไฟความเร็วสูงนะครับถ้ามีเมื่อไหร่เนี่ยมันจะง่ายกว่านี้เยอะมันจะสดกว่านี้เยอะใช่ไหมครับคนทั่วไปเนี่ยก็น่าจะไม่มีทางเลือกมากนะก็ต้องไปที่ตลาดต่อให้เป็นตลาดสดก็ตามก็น่าจะมีอยู่2อย่างที่ผมเห็นในตอนนี้นะครับคือมีกะเพราที่เรียกว่ากะเพราขาวก้านสีเขียวอ่อนๆเนาะใบสีเขียวแก่ขึ้นมานิดนึงนะครับดอกสีขาวๆนั่นอย่างหนึ่งจะวางไว้กองหนึ่งอีกกองที่อาจจะอยู่ใกล้ๆกันนะเป็นกะเพราที่เรียกว่ากะเพราแดงนะครับก็ก้านสีแดงๆหน่อยใบสีเขียวอมม่วงดอกสีม่วงจัดเนี่ยจะเรียกว่ากะเพราแดงนะครับตามภาษาตลาดนะครับคนจะเชื่อว่ากะเพราแดงฉุนกว่ากะเพราขาวร้อนกว่ากะเพราขาวซึ่งไม่รู้นะผมก็คิดว่าเท่าที่ผมเคยเจอมาเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยมันก็เท่ากันทั้งนั้นแหละเผลอๆกะเพราแดงเนี่ยจะฉุนน้อยกว่าด้วยซ้ำไปลองบี้ดมดูสิไม่มีกลิ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยกะเพราเนี่ยมันมีเท่าที่ผมพยายามแบ่งมันเนาะมันมีฉุนหวานฉุนหอมฉุนร้อนนะครับเอาคร่าวๆกะเพราที่ดีที่สุดเท่าที่ผมนึกออกตอนเวลานี้ที่พูดให้เข้าใจง่ายก็คือกะเพราเนี้ยกะเพราที่ขึ้นตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ไม่ต้องมีการดูแลรักษามันก็จะสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ท่ามกลางความแร้นแค้นซึ่งแน่นอนถ้ามันอยู่ได้มันจะแข็งแรง แล้วก็ไอ้น้ำมันหอมระเหยในตัวของมันเองหรือว่าเนื้อใบอะไรของมันเองเนี่ยมันจะพีคสุดเลยมันจะแข็งแรงมากๆนะครับแล้วไอ้กะเพราที่มันอยู่กับดงพะกากองเนี่ยจะเป็นกะเพราที่ฉุนว่าแผนที่แม่นมากถ้าเห็นกอพะกากรองก็มักจะเจอกับกะเพราป่าแบบนี้อุ้ยใช่เผ็ดหอมฉุนอร่อยมากเอกสารล่าสุดที่เอ่ยถึงใบกะเพราในบ้านเรานะคะพบอยู่ในจดหมายเหตุลาลูแบร์ตอนที่มากรุงศรีอยุธยาสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชแต่สำหรับการใช้ใบกะเพราในการปรุงเป็นอาหารนั้นนะคะน่าจะพบในสมัยรัตนโกสินทร์จากตำราแม่ครัวหัวป่าในภาคกลางเนาะนี่คือตำราอาหารที่พูดถึงกับข้าวในภาคกลางส่วนใหญ่จะใส่ไอ้พวกแกงที่เป็นแกงที่เข้ากับปลาที่มีกลิ่นหรือมีเมือกคาวบางชนิดเช่นแกงปลาไหลเนี่ยบอกเลยว่าให้ใส่ใบกะเพราใบกัญชาหรือว่าใบเปราะหัวเปราะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเผ็ดร้อนหอมทำไมเป็นผู้หญิงที่ดุอย่างนี้เป็นผู้หญิงที่ดุมากไม่เคยได้กลิ่นกะเพราในแบบนี้เลยอะแต่มันจะมีอีกอันหนึ่งที่ผมเคยรู้นะครับมันจะมีคำโฆษณาเก่าของร้านขายน้ำพริกแกงนะครับแต่เขาจะบอกว่าร้านเขาเนี่ยมีน้ำพริกแกงขายเยอะแยะเลยมีพริกแกงพันแนงพริกแกงคั่วพริกแกงเผ็ดพริกแกงเขียวหวานแกงแดงและผัดกะเพราอันนี้ประมาณพ.ศ. 2476นะครับ
ส่วนถ้าพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าผัดกะเพราที่เราก็คุ้นกันมานะครับเราก็พลอยนึกไปว่ามันเป็นอาหารเก่าแก่ประจำชาติมาแต่ไหนแต่ไรเนี่ยก็พบว่าถ้าในหลักฐานที่เป็นบันทึกนะครับเป็นสูตรอาหารเก่าเนี่ยมันพบเก่าที่สุดก็ที่เป็นตำราเลยนะว่ามีผัดกะเพราเนี่ยก็คือสักประมาณ 2497 นะครับมันมีตำราอาหารทางวิทยุที่บันทึกคำบรรยายออกอากาศทางวิทยุของหม่อมหลวงติ๋วชลมานพิจารณ์นะครับเล่มนั้นเนี่ยบอกไว้ว่าในช่วงปลายปี 2497 วันอะไรผมจำไม่ได้หม่อมหลวงติ๋วได้ออกอากาศผัดกะเพราเนื้อสันวัวนะครับแล้วแกก็จะบอกว่าใส่อะไรบ้างทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่น่าจะค่อนข้างเก่ามากที่พูดถึงสูตรผัดกะเพราทั้งสูตรคือว่ามีทั้งเครื่องปรุงวิธีปรุงอะไรต่างๆนะครับสูตรของหม่อมหลวงติ๋วเนี่ยไม่มีหอมใหญ่ไม่มีอะไรนะแครอทถั่วฝักยาวไม่มีแครอทหม่อมหลวงติ๋วเนี่ยให้ใช้เนื้อสันนะครับก็หั่นเนื้อสันเตรียมไว้แล้วก็ผัดกับเครื่องพริกตำซึ่งจะประกอบด้วยเกลือพริกไทยมีพริกไทยด้วยนะครับแล้วก็มีพริกขี้หนูมีพริกเหลืองนะครับและที่สำคัญที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนใช้กันแล้วคือให้ใส่ดอกกะเพราให้รูดดอกกะเพราใส่ตำไปด้วยตำแค่พอหยาบๆนะครับอันนั้นคือส่วนของเครื่องปรุงแล้วก็มีใบกะเพราเยอะๆอย่างนี้ใส่น้ำปลาปรุงรสเค็มไม่มีอย่างอื่นนะครับแล้วก็พอสุกแล้วได้ที่แล้วก็ใส่ใบกะเพราเยอะๆจบบางทีเราก็อาจจะงงสับสนตัวเองนิดนึงเหมือนคนปัจจุบันนี้นะครับว่ารสอร่อยของเราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ผัดกะเพราที่กินทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยแน่ใจนะว่ามันเป็นเหมือนสูตรที่ผมเล่าสูตรนั้นเมื่อปี 2497 สูตรนั้นใส่แค่น้ำปลานะครับสูตรโบราณใช่นี่โบราณอันนี้กลิ่นฉุนหอมของกะเพรา ไม่ใช่เรื่องง่ายในการไปใช้ทำกับข้าวญี่ปุ่นค่ะเพราะว่าจะทำให้ทั้งรสทั้งกลิ่นนั้นเผ็ดแรงเกินไปเชฟเคนจิอธิบายว่ารสชาติเครื่องปรุงใหม่นั้นต้องไม่ไปเบียดเบียนรสชาติเดิมเพราะว่าคนญี่ปุ่นอาจจะรับไม่ได้ความหอมเผ็ดของกะเพราป่าจากบ้านคุณกฤษนะคะเหมาะสำหรับการจะกลายไปเป็นยากิโซบะขี้เมา ที่ร้านของ Kenji's Lab ค่ะ Here comes ยากิโซบะกับกระเป๋าว้าวแบบขี้เมาเหมือนเป็นยากิโซบะขี้เมาใช่ชิมเลยนะคะชอบครับกลิ่นนี่มันมาก่อนเลยค่ะกะเพราจะอยู่ที่ไหนก็มีความเป็นกะเพราคือหอมคิดว่ายังไงคะ What do you think I think because of the Japanese touch and yakisoba sauce it make this one ไม่โหดร้ายnot too cruel not too cruel and I usually put Japanese seaweed dried seaweed but I use a Thai seaweed not seaweed สลายน้ำยากิโซบะอันนี้อาจจะไม่ใช่ความเป็นญี่ปุ่น 100% แต่ว่ามันเป็น Japanese mixed with Thai culture yes ว้าวเชฟ bravo thank you ชอบมาก